วัสดีค่ะวันนี้นะคะปั๊มจะมาแชร์โปรเซสการทำงานออกแบบของที่ระลึกให้กับเพื่อนๆค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปาล์มเจอร์นี่นะคะเป็นช่องที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเจอร์นี่ของปาล์มนี่แหละไม่ว่าจะเป็นการเดินทางสายอาชีพ CG Artist ที่อเมริกาหรือว่าเรื่อง 3D Print ที่ทุกคนกำลังกดเข้ามาจากคลิปนี้นี่แหละค่ะคือปาล์มก็อยู่ที่นิวเจอร์ซีย์มาเกือบ4 ปีนะคะเวลาที่เพื่อนๆมาเที่ยวเขาก็จะทักมาใช่ไหมว่าแบบพาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นไฮไลท์หน่อยหรือว่าเป็นที่ที่นิยมไปใช่ไหมสถานที่ที่เพื่อนๆรีเควสเนี่ยก็หนีไม่พ้นเทพีเสรีภาพค่ะปาล์มไปมา4 รอบแต่ล่าสุดเนี่ยภายใน6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือปาล์มไปมา3 รอบเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยก็แวะมานะคะปาล์มก็เป็นโลคอลไกด์แล้วก็ถ่ายรูปให้กับเพื่อนๆเนาะถ้าเพื่อนๆดูจากในแผนที่นะคะนิวยอร์กกับนิวเจอร์ซีย์เนี่ยห่างกันแค่1 แม่น้ำค่ะก็คือแม่น้ำฮัดสันและเทพีเสรีภาพเนี่ยอยู่ใกล้กับนิวเจอร์ซีย์มากกว่านิวยอร์กด้วยซ้ำไปนะคะแต่ว่ามันจะมีแพ็กเกจที่เราสามารถทัวร์เทพีเสรีภาพแล้วก็เกาะอิลลิสแล้วก็สามารถไปลงที่นิวยอร์กหรือว่านิวเจอร์ซีย์ก็ได้ค่ะเมื่อตอนปีที่แล้วที่เพื่อนปาล์มแวะมาเนี่ยเขาก็แบบว่าอยากได้ของฝากไปฝากสามีนะคะแบบจะซื้ออันไหนดีนะคะเขาก็อยากได้อะไรที่เขาไปเห็นใช่ไหมเราก็เลยกลับมาพูดคุยกันที่บ้านใช่ไหมว่าแบบจริงๆเราสามารถปริ้นได้นะเราสามารถออกแบบใน 3D แล้วก็ปริ้นเป็นของที่ระลึกได้นะมันก็เลยเริ่มตรงจุดนั้นค่ะเราก็เลยทำดีไซน์นะคะเป็นลิบบี้จังนะเทพีเสรีภาพแบบไซส์มินิมากประมาณเท่านี้นะคะก็คือเป็นตัวนี้ค่ะทุกคนนี่ลิบบี้จังเป็นเทพีเสรีภาพนี่ไซส์ก็คือประมาณนี่1 นิ้วชี้ปาล์มนะคะนี่ก็จะเป็นของฝากที่ตอนนั้นที่ให้เพื่อนนะเขาก็ชอบนะปาล์มก็เลยแบบเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังว่าพอเรามีไอเดียแล้วเราใช้ AI ในการเป็นตัวช่วยในการออกแบบแล้วก็สร้างโมเดลเนี่ยมันเป็นยังไงโอเคเริ่มแรกนะคะคือพาร์ทเนอร์ปาล์มเนี่ยเขาก็เก่งในการทำgenerative AI นะคะในการทำพวกสายการโค้ดอะไรเงี้ยคือปาล์มเนี่ยไม่ใช่เลยนะคะปาล์มจะเป็นสายแบบทำ 3D ทำ Object เขาก็ช่วยดีไซน์ในคิดไปพร้อมก่อนนะคะว่าอยากได้ตัวคาแรคเตอร์เทพีเสรีภาพเนาะออกมาเป็นสไตล์ของชิบรินะคะก็เป็นพวกเนี้ยปาล์มก็จำพร้อมไม่ได้นะเพราะปาล์มก็เห็นแวบๆตอนที่เขาทำให้ดูนะสุดท้ายเราก็ได้ไฟล์ 2D ที่เป็นไฟล์ออกแบบของ Libby จังออกมานะคะเป็น 2D จาก Comfy UI สาเหตุที่เราใช้ Comfy UI เนี่ยเพราะว่าเขาถนัดนะคะปาล์มก็ไม่มี preference ใดๆก็คืออะไรก็ได้เลยขอแค่ให้ฉันเนี่ยได้แบบสครับเพิ่มเติมนิดหน่อยแล้วปริ้นก็พอใจแล้วตัวโปรแกรม Comfy UI นะคะเป็น AI Open Source ที่เราสามารถใช้งานได้ฟรีค่ะเหมาะกับงานพวก Visual Art ทำภาพหรือว่าทำวิดีโอนะคะเราสามารถพร้อมแล้วก็ทำงานในนี้ได้นะคะโดยที่การทำงานของมันเนี่ยเราจะใช้ฮาร์ดแวร์ของเราที่รันแบบ local ที่เครื่องเราเนี่ยก็ได้นะคะด้วยการใช้ GPU ในการประมวลผลหรือว่าถ้าใครเครื่องไม่แรงนะคะสามารถใช้ Cloud Base ได้ค่ะด้วยการกด Login นะคะแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะแต่ว่าการใช้งานยิบย่อยเนี่ยปาล์มเองก็ยังศึกษาอยู่นะคะยังไม่ได้มีการใช้งานเองอย่างจริงจังๆนะก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ปาล์มเอารูปไปพร้อมนะคะสามารถเอารูป 2D ไปทำแบบโมเดล 3D ได้ในนี้นะคะแต่ว่าเราจะต้องเคลียร์ภาพให้มันชัดนะคะอย่างตัวอย่างเนี้ยปาล์มใช้ภาพถ่ายทั่วไปเลยมันก็จะได้องค์ประกอบอื่นๆที่มันติดมานะซึ่งมันไม่คลีนแล้วก็มันไม่เคลียร์ค่ะลองดูตัวอย่างอีกอันนึงนะคะที่ปาล์มไปเคลียร์แบ็กกราวด์ข้างหลังแล้วนะคะเหลือแค่รูปปาล์มอย่างเดียวก็ให้ตัว Comfy UI ทำโมเดลให้ค่ะผลที่ได้ก็คือสัดส่วนมันก็ยังไม่ได้เป๊ะนะคะแล้วมันก็จะมีพวก error หรือว่าสัดส่วนใดหน้าเราเนี่ยมันดูไม่เหมือนจริงเพราะว่ามันคำนวณจากรูป 2D อย่างเดียวใช่ไหมคะมันไม่ใช่เป็นแบบ3 มิติเนาะอันนี้ก็จะเป็นผลที่ปาล์มได้ค่ะเราก็เลยต้องไปใช้อีกอันนึงค่ะในการเปลี่ยนจากรูป 2D กลายเป็นโมเดล3 มิติค่ะและในนั้นก็คือเว็บ Hyper 3D ค่ะโมเดลที่ใช้เนี่ยเรียกว่า Rodin ค่ะ
เดี๋ยวเรากลับไปสู่ขั้นตอนการสร้างของที่ระลึกกันต่อนะคะโรดินก็จะเป็น image to 3D แล้วก็อัปโหลดรูป 2D เราเข้าไปเราก็ได้ไฟล์ 3D ขึ้นมาจริงๆแล้วเราสามารถใช้ตัว generative อื่นๆได้นะคะอย่างเช่นตัว Bamboo Lab ใช่ไหมก็จะมีลูกเล่นที่เราสามารถ generative 2D to 3D ได้ของใน Creality ก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่าปาล์มไม่ถนัดนะแล้วมันต้องใช้เครดิตใช่ไหมแต่ว่าของพาร์ทเนอร์ปาล์มเขามีเครดิตของเขาอยู่แล้วเราก็เลยได้โมเดลมาทีนี้นะคะโมเดลที่เราได้มาเนี่ยเนื่องจากเทพิสิทธิภาพเขาชูมืออย่างนี้ใช่ปะชูมืออย่างนี้เสร็จแล้วก็จะมีอะไรให้ถือสมมติถืออันนี้แล้วกันแล้วก็จะมีแหลมใช่ไหมที่เป็นสไปค์เนี่ยทั้งหมดที่เขามีของจริงเนี่ยคือ7แหลมนะคะ7สไปค์ด้วยกันเนาะแต่โมเดลที่เราได้มาเนี่ยมาแค่4ค่ะทุกคนเพราะว่าตัว generative เนี่ย2D to 3D เนี่ยมันไม่อ่านสไปค์ที่อยู่ข้างหลังมือนะคะตรงเนี้ยมันก็เลยหายไป3อันนะคะทีนี้เราก็เลยต้องเอาตัวโมเดลที่เราได้มาจากโรดินนะคะเข้าไปในโปรแกรมซอฟต์แวร์3มิติที่ปาล์มใช้ก็คือ Blender ค่ะเพราะปาล์มรู้สึกว่ามันง่ายและเนื่องจากการ Export Import อะไรเงี้ยมันมีปลั๊กอินช่วยเหลือเยอะปาล์มก็เลยเลือกใช้อันนั้นปาล์มก็เลยแก้นะคะจากตอนแรกที่มันได้มาแค่4สไปค์ใช่ไหมคะแต่ว่ามันไม่ได้ดูสวยทุกสไปค์คือมันก็เจเนเรตใช่ปะแล้วปาล์มอยากให้สไปค์มันมีขนาดที่เท่ากันแล้วก็ลดหลั่นกันไปเป็นตามลำดับปาล์มก็เลยต้องไปลบออกทุกอย่างนะคะแล้วก็เพิ่มทำเป็นโมเดลรูปเหมือนพิซซ่าใช่ไหมสามเหลี่ยมแล้วก็เพิ่มความหนาเสร็จแล้วก็เอาไปปักนะคะแล้วก็จัดกระบวนการให้มันอยู่ตามที่สมควรเสร็จแล้วเราก็ต้องรวมโมเดลให้กลายเป็น1ชิ้นใช่ไหมคะเพราะว่าไม่งั้นแล้วตัว 3D Print เนี่ยจะแยกปริ้นแล้วมันจะมีเลเยอร์นะคะมันจะไม่กลายเป็นวัตถุ1ชิ้นเนาะและอีกอย่างหนึ่งนะคะตรงปากนะคะต้องซูมดูให้ใกล้ตรงปากของเทพิเสรีภาพเนี่ยตอนที่เรา generative มาจากตัวโรดินนะคะปากเขาเนี่ยชิดกับจมูกเลยค่ะทุกคนชิดกันแล้วก็เขาอ้าปากเนาะแต่ด้วยความที่เราคิดว่าถ้าทำให้ดูน่ารักกว่านี้มันต้องยิ้มแบบกลุ้มกลิ่มยิ้มแบบประมาณเนี้ยจะไม่ใช่แบบใช่ปะมันจะคนละสไตล์กันเราก็เลยไปแก้ทรงของปากใน Blender ค่ะก็ไปขยับจุดแล้วก็ย้ายออกมานะแล้วก็ใช้ตัว Sculpt Mode นะคะปรับบัตแล้วก็กดลงไปให้เป็นมุมปากแบบยิ้มแบบกลุ้มกลิ่มแบบนี้ซึ่งนั่นแหละมันก็กลายเป็นของที่ระลึกที่เรามักจะปริ้นให้กับเพื่อนถ้าเวลาเพื่อนมาเที่ยวนะคะตอนนี้เราก็จะมีใส่ชื่อนะคะอันนี้เป็นอินิเชียลของเราเนาะก็คือปาล์มพิรบันเนาะ PP แต่ก่อนหน้านี้นะคะก็เพื่อนมาเที่ยวเนาะชื่อจอยนะเราก็จะใส่ชื่อจอยให้เขาตรงนี้ก็จะใส่ได้ประมาณ3อักษรนะคะก็จะเป็นแม็กซิมัมสูงสุดละที่ตรงนี้สามารถรับได้เนาะของตัวนี้นะคะคือซัพพอร์ตที่รองรับผมเขามันหลุดนะคะหลุดจากเพลทไปมันก็เลยทำให้บริเวณพื้นผิวตรงนี้มันไม่เต็มนะคะถ้าเทียบกับตัวที่ปาล์มเคยปริ้นนะก็คือตัวนี้เห็นไหมเส้นมันต่างกันนะคะอันนี้คือตรงผมเนี่ยเต็มเห็นปะแต่พอปริ้นนะคะมันจะมีปัญหาที่บริเวณที่มันห้อยนะคะอันนี้เนาะพอปาล์มปริ้นนะคะปาล์มพยายามจะทำให้มันเนียนนะคะปาล์มเลยเอาเครื่องมือที่มันเป็นเหมือนสว่านแต่มันเป็นกระดาษทรายมาถูๆนะคะปรากฏว่าแย่กว่าเดิมอีกนะคะตอนนี้ยังหาวิธีไปจัดการมันยังไม่ได้นะคะก็เลยทิ้งไว้ก่อนนี่ค่ะดีเทลที่เราสามารถทำได้จากเครื่องปริ้นอันนี้ปาล์มใช้ Bamboo Lab A1 Nozzle 0.4 นะคะตัว Standard ที่แถมมากับเครื่องเลยแล้วก็ใช้ Layer Height ตัวนี้นี่คือละเอียดสุดนะคะ 0.08 ตัวนี้คือ 0.16 นะคะเห็นความต่างกันไหมมันก็จะมีนิดนึงนะคะถ้าดูอย่างตรงมือนะคะเห็นปะจะแตกต่างนิดนึงนี่แหละดูนะสไปค์ที่ปาล์มเพิ่มมามันก็จะครบทั้ง7อันนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะเพิ่มดูแลเรื่องความห่างเนาะ
มันก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนคิดว่ายังไงบ้างการสร้างเซเวเนียเล็กๆน้อยๆนี่เราก็ใช้ฟิลาเมนต์สีเขียวธรรมดาเลยนะคะไม่ได้ใช้แอดวานซ์อะไรใดๆเป็น PLA ค่ะล่าสุดเพิ่งมีเพื่อนมาเที่ยวที่นิวยอร์กนะคะเป็นเพื่อนที่ทำงานด้วยกันมาประมาณ15 ปีที่แล้วนะคะเป็นงานแรกของปาล์มที่กรุงเทพเขาก็มาเที่ยวที่โฮสเทลใช่ไหมแล้วเขาก็มาพักกับเพื่อนไม่ใช่พักกับเพื่อนคือมาเจอกันด้วยความบังเอิญกับเพื่อนจากที่บราซิลแล้วทุกคนอ่ะก็ตามปาล์มก็เป็นไกด์ทัวร์ให้ทุกคนวันนั้นนะไปที่เทพีเสรีภาพกันแล้วก็ไปตรง Charging Bull เป็นสถานที่มูใน Wall Street นะเรื่องขึ้นชื่อเรื่องความมั่งคั่งนะเราก็ไปจับไข่กระทิงนะเสร็จแล้วเราก็เดินไปบุกลินนะคะไปดัมโบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันมีความหมายมากแล้วอีกวันหนึ่งคือเราก็ปริ้นตัวเนี้ยไปให้เขาแบบชอบมากแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่เคยเห็นที่ไหนที่มันดูแบบน่ารักแบบนี้เพราะปกติแล้วของที่อยู่ในร้านของชำร่วยก็จะเหมือนกันใช่ไหมคะแต่อันนี้คือแบบแฮนด์เมดปริ้นไม่ใช่แฮนด์เมดแมชชีนเมดปริ้นบายแบบเขาเรียกอะไรล่ะจากใจจริงแล้วเขาก็กลับไปที่บ้านที่บราซิลแล้วพ่อแล้วแม่เขากับน้องสาวเขาก็แบบว่าอุ้ยน่ารักจังอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เพิ่งส่งเมสเซจมาหาปาล์มเมื่อวานนะคะก่อนที่ปาล์มจะอัดคลิปวันเนี้ยก็เลยรู้สึกว่า3D Print มันก็สามารถทำของชำร่วยที่มันทำให้คนที่ได้รับรู้สึกดีได้เท่านี้แหละที่ปาล์มอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมช่องปาล์มเจอร์นี่นะคะตอนนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้มาแชร์นะคะแล้วก็หวังว่าเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการทำ 3D Print ด้วยกันต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ